ไปยังกับแม่ยังนี่กูจะไปบวชน้ำเพลินไปโบสถ์น่ะโอ้ยอยากถึงแต่น้ำตาหมากจ้ะแล้วเสียไปยังต้าหมากกับนั่นถอดเพิ่นนี่พ่อได้เกี่ยวอยู่ดอกว่าแม่ไปเลี้ยงไปก็หมากคู่แบงกันล่ะอยากน้ำตาหมากเพราะท่านเกินบ่ท่านอย่างจะแนวดอกถ่าไปให้ก็พระอุปชาไปมันไปแล้วแม่เฒ่ากับลูกเขย